ลาเราเห็นภาพแบบนี้เราก็จะนึกถึงภูมิกับวองกาไวเนาะในเรื่อง Chungking Express เนี่ยคุณหว่องเขาใช้เทคนิคนี้ในการเล่าเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างตัวละครกับเวลาเดี๋ยวนี้กิ๊บเห็นเทคนิคนี้เขาใช้กันบ่อยในพวกคลิปแฟชั่นวิดีโอบ้างมิวสิกวิดีโอบ้างอะไรอย่างนี้ถ้าเป็นเมื่อก่อนเขาก็เรียกกันว่า step print effect บางคนก็เรียกว่า slow shutter บางคนก็เรียกว่า shutter drag แต่ว่าเอฟเฟกต์มันประมาณนี้แหละวันนี้กิ๊บมีมาแชร์2วิธีค่ะที่เราสามารถทำเอฟเฟกต์แบบนี้ได้ก็คือแบบจบหลังกล้องแล้วก็แบบใช้ Premiere Pro เอาแบบใช้กล้องก่อนอันนี้คือง่ายมากตั้ง shutter speed ให้นานขึ้นนิดนึงสักประมาณ 1/10 1/20 อะไรประมาณเนี้ยแล้วแต่ถ้าภาพมันสว่างไปก็ไปปรับที่ f หรือว่ารูรับแสงจริงๆก็ แค่นี้ก็เสร็จแล้วง่ายปะแล้วถ้าเราอยากจะทำแบบนี้ล่ะแบบที่สิ่งแวดล้อมรอบตัวดูขยับแบบเร็วมากดูเป็นความไวแสงอะไรเงี้ยในขณะที่ subject ดูขยับช้าแบบ slow motion อันนี้จริงๆก็ไม่ยากมั้งตั้งค่ากล้องเหมือนเดิมทุกอย่างตอนที่ถ่ายซีนเนี่ยกิ๊บยืนอยู่ตรงทางข้ามถนนที่มีคนเยอะๆกิ๊บก็ยืนพิงเสาแล้วก็ให้พี่เมฆถือกล้องแล้วกดอัดไว้นิ่งๆพอจังหวะที่คนเดินข้ามถนนปั๊บก็แค่ขยับตัวช้าๆอันนี้คือความเร็วจริงเลยนะคือเรียลไทม์เลยคือกิ๊บก็แค่ขยับแบบเนี้ยแค่นี้เองก็ได้เอฟเฟกต์แบบนี้แล้วแค่เบื้องหลังอาจจะตลกนิดหนึ่งแล้วถ้าเราอยากจะเปลี่ยนคลิปธรรมดาที่เรามีอยู่แล้วให้กลายเป็นเอฟเฟกต์แบบนั้นเนี่ยทำยังไงใช้ Premiere Pro ค่ะหลังจากที่กิ๊บลองเนี่ยมันไม่ได้เหมือนเป๊ะนะแต่ว่าภาพรวมพอได้อยู่ถ้าจะให้ดีก็คือใช้กับคลิปที่มันสั่นๆหน่อยหรือว่ามีการเคลื่อนไหวเยอะๆเอฟเฟกต์มันจะชัดมากเริ่มต้นก็ไปที่ Effects เสิร์ชคำว่า Gaussian Blur เพราะว่าเราอยากให้คลิปของเรามันเบลอๆนิดนึงเนาะลากมาใส่คลิปไปที่ Effects Control ปรับ Blurriness ให้เป็นสักประมาณ9แล้วก็เปลี่ยน Dimension เป็น Vertical กลับไปที่ Effects เสิร์ชคำว่า Echo แล้วก็ลากใส่คลิปไปที่ Effects Control อีกรอบปรับ Echo Time เป็นประมาณสัก 0.90 Numbers of Echo เป็น 2 Starting Intensity 1 Decay 0.5 แล้วก็ Echo Operator ที่ Maximum กลับไปที่ Effects อีกรอบเสิร์ชคำว่า Posterize Time แล้วก็ลากใส่คลิปกลับขึ้นไปข้างบนตั้ง Frame Rate ให้เป็นสักประมาณ 4-10 ประมาณนี้กิ๊บใช้ 10แค่นี้ก็เสร็จแล้วคือภาพแบบนี้คาแรคเตอร์มันชัดมากเพราะงั้นเราก็ต้องเลือกเพลงให้เหมาะกับคลิปเหมือนกันคือเราใส่เพลงมั่วๆไปอย่างเงี้ยคือมันไม่ได้นะถ้าจะเอาตามสูตรของคุณวองกาไวเลยเนี่ยเขาจะชอบใช้เพลงที่มันให้ฟีลแบบวินเทจหน่อยๆคือกิ๊บก็ไม่มีความรู้เรื่องเพลงนะแต่ว่ามันจะมีคาแรคเตอร์ของมันอยู่แทบทุกเพลงที่กิ๊บใช้ในช่องเลยดีกว่ากิ๊บใช้เพลงจากเว็บ Epidemic Sound ค่ะ Epidemic Sound เป็นเว็บไซต์เพลงแล้วก็ Sound Effects ที่ไม่ติดลิขสิทธิ์ป๊อป60ก็มีป๊อป70ก็มีเพลงอินดี้เพลงบรรเลงเพลงคลาสสิกเพลงสำหรับพอดแคสต์มีทุกอย่างอีกอย่างที่กิ๊บชอบของ Epidemic Sound ก็คือเราสามารถแยกชิ้นส่วนเครื่องดนตรีได้อย่างเช่นเพลงไหนที่กิ๊บไม่อยากได้เสียงกลองเลยอย่างเงี้ยกิ๊บก็สามารถดึงเอาเสียงกลองออกได้ mix เป็น DJ ได้เลยข่าวดีก็คือกิ๊บได้โค้ดส่วนลดมาอีกแล้วค่ะทุกคนคลิกลิงก์ด้านล่างจะได้ทดลองใช้ฟรี30วันใช้โค้ดกิ๊บ50จะได้ลด 50% อีก2เดือนใช้ได้ถึงสิ้นเดือนนี้ใครสนใจให้ไววันนี้ก็มีเรื่องมาแชร์เท่านี้ค่ะไว้เจอกันคลิปหน้าเร็วมาเยอะเลยโอ้โหเอาใหม่